สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะสอนวิธีการติดตั้งคิ้วล้อโป่งเย็บง่ายๆครับติดตั้งเองได้ไม่ต้องไปร้านครับรถที่ผมติดก็เป็น Revo 2020ครับเป็นคิ้วล้อแบบ6ชิ้นนะครับก็คือทั้งคันครับคิ้วล้อเดี๋ยวดูวิธีการติดตั้งได้จากวิดีโอนี้เลยครับง่ายๆไม่ต้องไปร้านครับขั้นตอนแรกนะครับก็ถอดบังโคลนออกก่อนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับบังโคลนถอดน็อตออกแล้วก็นำออกมาเลยนะครับต่อจากนั้นก็ใช้ไขควงแบนครับดันหมุดที่ผมชี้ออกเลยนะครับตัวแต่ละคันก็จะมีหมดอันนี้อยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันครับนี่คิ้วล้อเขาก็จะเจาะรูมาให้แล้วครับเนี่ยครับนำไขควงแบนดันหมดออกเลยครับตรงคิ้วล้อที่ซื้อมาก็จะมีรูสำหรับดันหมดคืนนะครับใช้หมดเดิมได้เลยครับดึงหมดออกนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นเลยครับนี่ก็จะเป็นหมดที่ดึงออกมานะครับต่อมาครับก็นำคิ้วล้อครับโป่งล้อมาทาบครับโดยการดึงเทปออกมานิดนึงนะครับตรงปลายครับเทป 3M ครับแล้วก็นำหมุดเดิมนะครับที่เราดึงออกครับเสียบกลับคืนเข้าไปครับในรูเดิมรูมันจะตรงกันอยู่แล้วครับเสียบกลับคืนเลยครับเมื่อเสียบกลับคืนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดึงเทปออกนะครับที่เราดึงเอาไว้เล็กน้อยเมื่อกี้ดึงออกเลยครับแล้วก็กดให้แน่นนะครับดึงออกเลยครับเทปครับเมื่อดึงออกแล้วนะครับเราก็กดให้แน่นรีบนำผ้ามาถูให้แน่นเลยครับกันมันหลุดออกครับอันนี้ก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสำหรับด้านหลังนะครับอันนี้เป็นล้อหลังครับก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสำหรับล้อหน้าก็ทำวิธีการเดียวกันครับก็คือนำมาเทียบก่อนนะครับแล้วก็ดึงหมุดออกครับหมุดที่เขาเจาะไว้ในโป่งล้อแล้วมันจะมีตำแหน่งไว้เลยครับเมื่อดึงออกเสร็จแล้วก็ใส่คืนครับสำหรับล้อหน้าจะมีวิธีการเพิ่มมาหน่อยครับคือต้องเจาะเข้าไปในโครงรถนิดนึงครับเพราะว่ารูมันอาจจะไม่ตรงแล้วก็นำรูที่เราถอดบังโคลนออกนะครับเสียบเข้ารูเดิมครับน็อตบังโคลนผมยังไม่ได้ใส่บังโคลนครับว่าเดี๋ยวหาบังโคลนใหม่มาเปลี่ยนด้วยครับเพราะว่าล้อมันใหญ่แล้วมันเลี้ยวแล้วติดครับก็เลยเดี๋ยวหาอันใหม่มาเปลี่ยนครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับล้อหน้าแล้วก็ติดเข้าไปครับล้อหน้าจะมี2ส่วนครับก็คือส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังครับส่วนหลังก็ติดตั้งเข้าไปก่อนครับจากนั้นก็นำส่วนด้านหน้าครับมาติดเนี่ยครับให้ตรงกันนะครับเราสามารถปรับน็อตได้ครับโดยเจาะเพิ่มหรืออะไรก็ได้ครับในตัวบังโคลนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบรวดเร็วนะครับสำหรับอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนู้นติดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมก็ถ่ายแบบไทม์แลปส์นะครับล้อหลังเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ล้อหน้าครับแบบรวดเร็วเลยนะครับอันนี้วิธีการติดตั้งก็ดูได้ทางต้นคลิปเลยนะครับไม่ยากครับติดตั้งเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปให้ช่างติดให้ครับสามารถสั่งในเน็ตมาติดตั้งเองได้เลยครับผมไม่มีความรู้ด้านช่างมากก็สามารถติดตั้งเองได้สบายครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอแบบรวดเร็วนะครับอันนี้ต้องเจาะนิดนึงครับเพราะว่าล้อหน้ามันจะรูไม่ค่อยตรงครับที่เขาเจาะมาให้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูรอบๆรถนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคิ้วล้อติดเสร็จเรียบร้อยสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านง่ายๆเลยครับมีรูทุกอย่างให้หมดแล้วครับดูได้ที่ต้นคลิปเลยนะครับนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับรูที่ผมเสียบคืนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับอันนี้ก็จะเรียบเนียนเลยนะครับที่ติดกาวไว้แล้วก็นำผ้าลูดทูครับอันนี้ก็จะเป็นรูครับรูเดิมที่ผมเสียบสลักเข้าไปครับเสียบหมดเข้าไปตามรูเดิมนะครับเขาจะเจาะรูมาให้แล้วครับส่วนด้านล่างจะเป็นรูของบังโคลนครับเสียบหมุนน็อตเข้าไปครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับอาจจะมีอะไรมาให้ดูอีกสวัสดีครับ